คำว่าคนที่ introvert แล้วไม่ค่อยมีเพื่อนจริงๆแล้วผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับประโยคนี้เท่าไหร่เพราะว่าต้องใช้ว่าคนกลุ่มนี้เลือกเพื่อนคบคนกลุ่มนี้จะเข้าใจเรื่องของพลังงานว่าการคบเพื่อนที่ฟุ้งซ่านสเปะสปะเดี๋ยวไหลนั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าทำอยู่บ่อยๆเขาจะเรื่องคบเพื่อนที่เสริมพลังใจเขาพลังกายเขาเราอาจจะดูเพื่อนน้อยแต่จริงๆไม่ใช่เราเลือกเพื่อนคบอันแรกเลยให้ความสำคัญกับความรู้ อันที่สองก็คือเมื่อได้ความรู้มาแล้วมุ่งมั่นใช้ความรู้นั้นพัฒนาชีวิต อันที่สามก็คือมีสติไม่ว่าจะหาความรู้หรือกำลังมุ่งมั่นอยู่ ความรู้ที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์แล้วก็สำหรับผมว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับตัวของเราเอง ถ้าเรามีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มีประโยชน์มากแต่เราไม่รู้วิธีใช้มันเราไม่เข้าใจภาษาในการใช้อุปกรณ์นั้นๆเราจะไม่ได้รับประโยชน์จากมันชีวิตก็เป็นแบบนั้นร่างกายนี้คืออุปกรณ์จิตใจนี้คือพลังงานถ้าเราไม่เข้าใจมันเราไม่รู้จักมันเราจะไปหาประโยชน์อะไรจากมันผมพยายามนั่งสมาธิให้ได้วันละประมาณ2 ชั่วโมงต่อวันเช้า1 ชั่วโมงเย็น1 ชั่วโมงการทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียเวลาการที่เราหลับตาทำสมาธิสังเกตหรือ observe ตัวเองความรู้สึกตัวเองไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกทางกายหรือสิ่งที่มาเข้ามาในจิตใจของเราเราจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อมันมีจุดประสงค์เดียวคือมันกระทบเพื่อที่จะจากไปอันนี้คือความจริงขั้นสูงสุดแต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่จิตใจเราเนี่ยเราเติบโตมาหลายปีแล้วการที่มนุษย์คนหนึ่งเติบโตมาหลายปีแล้วมันมีกรรมพันธุ์ทางสังคมมนุษย์เรานอกจากมีกรรมพันธุ์ทางร่างกายก็คือได้ยีนหน้าตาหรืออะไรทุกอย่างมาจากพ่อแม่แล้วเรายังได้วิธีคิดมาจากสังคมรอบตัวของเราวิธีคิดของพ่อแม่วิธีคิดของญาติที่เลี้ยงเรามาวิธีคิดของโรงเรียนที่สอนเรามาวิธีคิดของคนในประเทศที่คิดกันแบบนี้วิธีคิดของคนในโลกที่ปฏิบัติและทำกันอย่างนี้อันนี้เรียกกรรมพันธุ์ทางสังคมพอเรารู้แล้วว่าไอ้กรรมพันธุ์ทางสังคมพวกนี้แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงสิ่งสมมุติของแต่ละเผ่าพันธุ์บางเผ่าพันธุ์มองว่าการสมมุติเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรทำบางเผ่าพันธุ์เรื่องนี้ไม่ควรทำยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเรื่องการใช้เท้าคนไทยจะถือมากฝรั่งไม่ถือไม่ซีเรียสถามว่าใครผิดเขาผิดหรือเราผิดมันไม่ผิดมันเพียงเป็นสิ่งสมมุติอันนี้คือความจริงขั้นสูงสุดแล้วถ้าเราเข้าใจความจริงขั้นสูงสุดแล้วเราจะไม่ค่อยทุกข์ร้อนกับสิ่งที่มากระทบเราเท่าไหร่เราจะมองว่าสมมุติว่าเราโดนกระทบแล้วเราโกรธเราก็จะมองเห็นว่าไอ้สิ่งกระทบนั้นไม่ถาวรไอ้ความโกรธที่มีก็ไม่ถาวร Let it go ช่างมันใช่ครับเวลากลับมาสู่ตัวเองเราจะมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นพลังความคมทางด้านความคิดมันจะเฉียบลุ่มลึกกว่าเดิมมันเหมือนเราคือเราถูกมาให้สอนใช้สมาธิกับเรื่องภายนอกตั้งแต่เด็กจนเราโตเราต้องคอนเซนเทรตเรื่องนี้เพื่อที่เราจะได้สอบแล้วพอเราสอบเสร็จเราก็จะได้เกรดเราโฟกัสแต่เรื่องข้างนอกจนเราไม่คุ้นชินกับการโฟกัสที่ตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่มนุษย์ไม่คุ้นชินกับการโฟกัสที่ตัวเองมนุษย์จะไร้ความผิดชอบต่อตัวเองเราจะผลักความรับผิดชอบในหลายๆเรื่องไปให้คนอื่นตัวผมเองเนี่ยเคยผลักความรับผิดชอบเรื่องเงินไปให้พ่อแม่เคยผลักความรับผิดชอบเรื่องอาหารการกินไปให้พ่อแม่เหมือนกันแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์ไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ในทุกเรื่องมนุษย์จะเริ่มโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ฉันไม่ได้สิ่งนี้เพราะคนนั้นทำแบบนี้ฉันไม่ได้สิ่งนี้เพราะรัฐบาลมันตกต่ำเพราะฉันไม่ได้สิ่งนี้เพราะนู่นนี่นั่นแต่การมองกลับมาที่ตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าแท้จริงแล้วเราเนี่ยแหละต้องรับผิดชอบเรื่องไหนบ้างแล้วมีเรื่องไหนบ้างที่เรายังรับผิดชอบมันไม่ได้เต็มที่แล้วผลลัพธ์มันก็ไม่ดีเพราะเราขาดความรับผิดชอบในเรื่องนั้นมัน make sense ผมยกตัวอย่างถ้าสุขภาพผมเสียผมเริ่มเจ็บคอเริ่มป่วยไข้ผมต้องตั้งคำถามแล้วว่าผมไม่ได้โทษอากาศผมไม่ได้โทษฝุ่นผมไม่ได้โทษมลภาวะแต่ผมโทษถามตัวเองว่าก่อนหน้านี้ฉันดูแลตัวเองอย่างไร
ฉันกินอย่างไรฉันเลือกการกินมากแค่ไหนฉันออกกำลังกายอย่างไรทำไมวันนี้ฉันจึงป่วยนี่คือการรับผิดชอบตัวเองไม่ได้โทษว่าความป่วยนี้เกิดขึ้นจากใครเอามาใส่เราหรืออะไรก็ตามแต่โทษว่าฉันดูแลตัวเองไงก่อนหน้านี้มนุษย์เราเมื่อรับผิดชอบตัวเองอย่าง100%เต็มที่มันจะไร้ข้ออ้างเพราะมันรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเรากำหนดintrovert เนี่ยคือต้นไม้เนี่ยมีความเห็นแก่ตัวสูงมากต้นไม้ต้องดูดซับแร่ธาตุทุกอย่างเพื่อเติบโตแต่จุดประสงค์ของการเติบโตของต้นไม้คืออะไรเป็นไปเพื่อการแบ่งปันอย่างไร้ขอบเขตยิ่งมันใหญ่เงามันยิ่งกว้างยิ่งดูดซับแร่ธาตุจากดินมากเท่าไหร่รับแสงแดดมากเท่าไหร่รับฝนมากเท่าไหร่รับแร่ธาตุดีๆมากเท่าไหร่ผลยิ่งงอกงามมากขึ้นเท่านั้นเราเคยเห็นต้นไม้แบ่งแยกไหมว่าเธอผิวสีนี้ฉันไม่ให้ผลเธอตัวแค่นี้ฉันไม่ให้เงาเธอไม่มีต้นไม้เติบโตเห็นแก่ตัวเพื่อที่จะแบ่งปันโลกส่วนตัวสูงเห็นแก่ตัวเพราะหมกมุ่นอยู่แต่กับความต้องการของตัวเองคำว่าคนที่ introvert แล้วไม่ค่อยมีเพื่อนจริงๆแล้วผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับประโยคนี้เท่าไหร่เพราะว่าต้องใช้ว่าคนกลุ่มนี้เลือกเพื่อนคบเพราะว่าคนกลุ่มนี้จะเข้าใจเรื่องของพลังงานว่าการคบเพื่อนที่นำทางไปสู่ฟุ้งซ่านสเปะสปะเดี๋ยวไหลนั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าทำอยู่บ่อยๆงั้นเขาจะเลือกคบเพื่อนเขาจะเลือกคบเพื่อนที่เสริมพลังใจเขาพลังกายเขาเจอกันแล้วอินสปายผมมีรุ่นพี่หลายคนที่ผมไปเจอด้วยแล้วผมอินสปายความคิดของคนพวกนี้ใหญ่มากมีรุ่นพี่คนหนึ่งสอนผมว่าคุณอยากมีตังค์ใช่ไหมคุณอยากมีตังค์ใช่ไหมผมบอกว่าใช่เอางี้ผมถามคุณง่ายๆก็คุณจะให้เด็กเล็กถือของหนักหรือเปล่าผมบอกว่าไม่เขาถามว่าทำไมก็เด็กมันถือไม่ไหวรุ่นพี่ผมบอกว่าเช่นเดียวกันธรรมชาติจะไม่มีวันให้คุณร่ำรวยถ้าคุณไม่มีศักยภาพมากพอในการรับมันหรือพูดง่ายๆคือถ้าวิธีบริหารจัดการเงินของคุณมันห่วยแตกโอ้โหประโยคนี้เก็ตซึ่งผมไม่สามารถได้ประโยคนี้จากเพื่อนที่เป็นคนดีแต่อาจจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยแต่รุ่นพี่คนนี้อาจจะเป็นที่รังเกียจในสายตาคนอื่นแต่พอผมได้ประโยคนี้จากเขาเห็นไหมว่าเราอาจจะดูเพื่อนน้อยแต่จริงๆไม่ใช่เราเลือกเพื่อนคบเวลาที่เราอยู่กับตัวเองบ่อยมากๆเราจะมีความรู้ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราก็คือว่าเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วความสุขที่ต้องพึ่งสิ่งเสพมันไม่เคยเติมเต็มหัวใจเราจริงๆลึกเข้าไปข้างในเรายังคงอยากได้มันอีกดูหนังเรื่องนี้สนุกเรื่องต่อไปมันคืออะไรทุกอย่างต้องเพิ่มดีกรีถึงจะมีความสุขมากขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้เรียกว่าความสุขแค่เป็นช่วงเวลาที่ความทุกข์บรรเทาลงหรือลดน้อยลงไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแต่ความสุขที่แท้จริงมันเกิดขึ้นจากปัจจุบันขณะที่มันไม่ต้องพึ่งสิ่งใดเชื่อมโยงกับทุกสิ่งในขณะนั้นเห็นความคิดตัวเองเกิดดับไม่ว่าจะเป็นความคิดด้านลบหรือความคิดด้านบวกมันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วมันดับจนมันเห็นความใช้ศัพท์ว่าไม่เที่ยงช่วงจังหวะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราสุขเราก็ไม่เอาทุกข์เราก็ไม่เอาเรามีเซนเตอร์ของเราอยู่และเซนเตอร์นั้นแหละเป็นความสุขที่สมดุลที่สุดไม่ใช่ว่าต้องได้สิ่งนี้มาฉันจึงจะสุขเมื่อก่อนผมเป็นแบบนั้นฉันต้องได้สิ่งนี้ฉันต้องได้สิ่งนี้ฉันถึงจะมีความสุขพอได้มาเสร็จแล้วไงต่อวะ so what แต่จริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงผมว่ามันมาจากความเข้าใจในทุกอย่างว่าจริงๆแล้ว
มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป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 ทุกเสี้ยววินาทีนั่นแหละไอ้ความเข้าใจตรงนั้นมันจะทำให้เราเห็นความทุกข์เราก็รู้ว่าทุกนี้ไม่นานเดี๋ยวก็หายไปเห็นความสุขก็เข้าใจอีกว่าไอ้สุขนี้ก็ไม่นานหายไปแต่ทีนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งผมเองก็คือเวลาที่มีความสุขสิ่งใดเกิดขึ้นจิตใจเรามันจะโลภแล้วพอเราไม่เห็นความโลภเกิดขึ้นในตัวเองปัญหาเกิดแล้วเพราะเราจะทะยานอยากมากขึ้นกว่าเดิมเราคิดว่าเรารู้ตัวแต่เราไม่รู้เรากลายเป็นทาสของความคิดความอยากของเราคิดว่าชีวิตเป็นของเราไม่ใช่เราเป็นทาสของสิ่งที่เราเสพไปแล้วแต่มนุษย์เรามันมีจิตที่เป็นทนายแก้ต่างมันจะหาเหตุผลมาว่าเอ้ยคุณเสพเพราะอย่างนั้นคุณทำเพราะอย่างนี้นู่นนี่นั่นเพื่อให้เราไม่รู้สึกว่าเราโง่จนเกินไปมันมีจิตใจดวงนึงที่เป็นลักษณะนั้นหนึ่งในสิ่งที่ผมพยายามทำตัวเองแล้วเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็คืออย่าจัดคนอื่นเพราะเราเนี่ยมนุษย์เรามันมีความคุ้นชินกับการตัดสินผู้อื่นอย่างด่วนสรุปและรวดเร็วเกินไปซึ่งตัวผมก็เป็นเราก็ยอมรับแต่สิ่งที่ผมพยายามมากที่สุดคือผมพยายามเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกันว่าเราคือหนึ่งเดียวเขามีความทุกข์เราก็มีความทุกข์เขามีความสุขเราก็มีความสุขเขาเบื่อได้เราก็เบื่อได้เขาโกรธเป็นเราก็โกรธเป็นคือในเขามีอะไรในเรามีทั้งหมดอันนี้คือมุมที่ผมพยายามเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยแบ่งแยกแต่ทีนี้สิ่งที่จะแบ่งแยกก็คือเรื่องของวิถีชีวิตและความรู้วิถีชีวิตเนี่ยบางคนเปรียบเสมือนรถที่วิ่ง120หรือบางคนเปรียบเสมือนรถที่จอดกี่ปีก็ย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนาไปไหนในขณะที่คนลักษณะที่เป็นคนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดมันจะเพิ่มความเร็วของรถมันไม่ใช่แค่รถที่ปีนี้มันอาจจะเป็นรถที่วิ่ง120ปีต่อไปมันเป็นรถวิ่ง140วิ่ง200เพราะฉะนั้นเวลาที่รถสเปซห่างมากมันคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะเพราะฉะนั้นไอ้สเปซที่ห่างนั้นจะเป็นตัวแบ่งแยกเองว่าฉันคุยกับคนนี้รู้เรื่องฉันคุยกับคนนี้ไม่รู้เรื่องช่องว่างทางความคิดมันห่างมากผมว่าสื่อโซเชียลเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากสำหรับคนที่หาประโยชน์จากมันในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับคนที่เสพอย่างไม่ใช้ความคิดพิจารณาในสิ่งที่ตัวเองเสพข่าวสารหลายๆอย่างประเด็นหลายๆอย่างเปรียบเสมือนขยะที่เน่าส่งกลิ่นเหม็นขึ้นทุกวันทีนี้มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้เป็นรูปธรรมไอ้ความเน่าเหม็นนั้นแต่ผมจะอธิบายให้เห็นภาพก็คือถ้าคุณใช้เวลาทุกวันในการสะสมขยะเข้ามาในบ้านคนที่จะอึดอัดที่สุดคือใครเจ้าของบ้านเช่นเดียวกันถ้าเราใช้เวลาทุกวันในการสะสมขยะให้กับสมองเราขยะทั้งสิ่งที่มันไม่น่าจะดูเข้ามาทุกวันวันหนึ่งพอเราจะใช้ปัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาเราจึงไม่มีปัญญานั้นเพราะวันๆเราสะสมแต่ขยะเราจะเอาปัญญามาจากไหนแต่ถ้าในทางกลับกันเราใช้สื่อโซเชียลในทางที่สร้างสรรค์โอ้โหมันมีความรู้อยู่เยอะมากในนั้นผมได้ความรู้เยอะมากจากโซเชียลถ้าเราใช้เวลาในการสะสมคลังสมองปัญญาที่มันโลดแล่นอยู่ในโลกโซเชียลวันหนึ่งที่เราเจอปัญหาเราจะคว้าปัญญานั้นมาใช้ได้มันเหมือนโอ่ง1 ใบผมสมมุติว่าโอ่ง1 ใบใส่ลูกบอลสีขาวกับสีดำลงไปถ้าคุณใช้เวลาทั้งเดือนใส่สีดำลงไปวันหนึ่งที่คุณอยากใช้สีขาวคุณล้วงไปคุณจะเจอไหมไม่เจอแต่ถ้ามันบาลานซ์กันบ้างใส่สีดำบ้างใส่สีขาวบ้างปนกันไปล้วง 2-3 ทีอาจจะเจอดำบ้างขาวบ้างแต่ถ้าคุณใช้เวลาสะสมสีขาวตลอดเวลาหมั่นเติมตลอดเวลาในขณะเดียวกันไอ้สีดำพอมันจะเข้าไม่ให้เข้าเอาไปคัดกรองเท่ากับเวลาที่เจอปัญหาหรือจะต้องใช้วิธีคิดมันจะเกิดไอเดียสร้างสรรค์ว่าอ๋ออันนี้สินี่แล้วเราก็จะรู้ว่าความคิดนี้ฉันได้จากไหนมา
ผมก็จะออกไปเก็บคาแรคเตอร์คนอิริยาบถยืนนอนนั่งเดินแต่ละคนที่นั่งไม่เหมือนกันยืนไม่เหมือนกันเดินไม่เหมือนกันนอนไม่เหมือนกันไอ้สิ่งพวกนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับผมขณะที่ผมอ่านบทและทำการแสดงผมจะได้ define มันได้ว่าเอ๊ะประโยคเนี้ยผมเอาวิธีการพูดมาจากคนเนี้ยที่กำลังใช้อยู่เข้ามาในขณะเดียวกันผมจะอ่านหนังสือจดบันทึกวาดรูปนั่งสมาธิเล่นดนตรีกับเพื่อนฝูงแล้วผมจะมีแก๊งเพื่อนที่เป็นผมเรียกได้ว่าเป็นกัลยาณมิตรที่จะมาอยู่ร่วมกันอ่านหนังสือกันคนละครึ่งชั่วโมงนั่งสมาธิกันคนละชั่วโมงหลังจากนั้นก็ลงมาวาดรูปเล่นกันนั่งแชร์ประสบการณ์กันว่าได้อะไรบ้างจากสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ผมมีปัญหายังไงผมแก้มันยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนกลุ่มนี้มีอยู่ไม่กี่คน 7-8 คนแต่เป็น 7-8 คนที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตผมมากผมเกิดปัญหาขึ้นในชีวิตหลายอย่างมากแล้วผมพบว่าการที่ผมแก้ปัญหาไม่ได้เพราะผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับปัญหานั้นๆผมจึงแก้ปัญหามันไม่ได้มัน make sense อ่ะเหมือนคนขับรถหลงทางก็เพราะไม่รู้ทางแล้วโลกปัจจุบันเนี่ยความรู้มันหาง่ายเราไม่ได้อยู่ในโลก200 ปีก่อนที่ต้องไปตามหาอาจารย์ที่อยู่ในถ้ำอาจารย์บอกข้าหน่อยเถอะข้าต้องแก้ไขปัญหายังไงในเรื่องนี้อันนี้ไม่ต้องอันนี้เราไปร้านหนังสือเลยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินโอ้โหไม่มีเป็น100 เล่มเลยเอามาอ่านให้หมดดูว่าคนอื่นแก้ไขปัญหายังไงเมื่อไหร่ที่เราสะสมคลังปัญญาของผู้อื่นวันหนึ่งคลังปัญญานั้นถ้าเราเอาคลังปัญญานั้นมาใช้เราจะเกิดการประยุกต์และไอ้การประยุกต์นั้นแหละเป็นคลังปัญญาของเราเองแล้วพอผมทำ1 ครั้งผมเห็นว่ามันมีประโยชน์มากแล้วอะไรจะทำให้ผมหยุดทำมันล่ะตอนอายุ25ผมเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟังว่าพี่เนี่ยหนูจะเปิดร้านอาหารอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่ได้ฟังมันเลยนะว่ามันพูดว่าอะไรแต่อย่างหนึ่งที่ผมแบบทึ่งมากคือแบบเด็กผู้หญิงคนนั้นทำให้ผมเห็นตัวเองตอนอายุ20ที่ผมก็มีแพชชั่นแบบนี้แต่ตอนผม25ผมไม่เหลือแพชชั่นอะไรเลยผมทำงานตามผู้ใหญ่คนนู้นบอกทีตามผู้ใหญ่คนนี้บอกทีไปซ้ายทีขวาทีไม่มีเป้าหมายของตัวเองเลยไม่มีเลยแล้วเราก็มาได้หนังสือช่วยชีวิตเราไว้หนังสือหลายเล่มช่วยชีวิตเราไว้หลายเล่มบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายหลายเล่มบอกว่าให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองหลายเล่มบอกว่าให้บริหารจัดการเวลาบริหารจัดการเงินแล้วผมอ่านเป็น100 เล่ม300 กว่าเล่มเป็น1,000 เล่มแล้วมั้งตอนนี้แล้วผมได้ความรู้เหล่านั้นมาปฏิปต่อจนมันกลายเป็นผมแล้วมันเหมือนคนเราเวลาทำอะไรสักอย่างแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองมันไม่หยุดหรอกแต่มันต้องมีประสบการณ์ก่อนนะว่าฉันทำสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้มีประโยชน์ต่อฉันเพราะฉะนั้นคนถ้าอยากจะแก้ไขปัญหาในชีวิตลองคิดตามดูว่าปัญหาในชีวิตที่มันเกิดขึ้นถ้าสมมติปัญหามันมีเลเวลใหญ่กว่าเราสมมุติว่าตัวเรามีเลเวลมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาระดับ2ปัญหามันอยู่ระดับ3อันนั้นจะเป็นปัญหาสำหรับเราแต่ถ้าเราศึกษาขวนขวายลงมือปฏิบัติแล้วมีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงที่จะเพิ่มศักยภาพของตัวเองให้มีศักยภาพในการแก้ปัญหาอยู่ระดับ5แล้วปัญหาอยู่ระดับ3ไอ้ปัญหานั้นจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปมันจะกลายเป็นแค่อะไรก็ไม่รู้ที่ก้าวผ่านไปได้ง่ายๆไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเราต้องอัปเกรดสมองตัวเราต้องลงทุนเวลากับการศึกษาแล้วเราต้องเห็นคุณค่าของชีวิตก่อนเพราะถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของชีวิตนี้เราจะไม่เพิ่มเติมอะไรให้กับตัวเองแต่ถ้าเราเห็นว่าถ้าฉันประสบความสำเร็จคนเดียวฉันดูแลพ่อแม่ได้นะฉันดูแลคนที่ฉันรักได้นะมนุษย์มันจะยิ่งใหญ่ก็ต่อเมื่อมีความคิดที่ยิ่งใหญ่จะมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อเขาเชื่อว่าเขาสามารถคิดยิ่งใหญ่ได้อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเราถูกสอนมาให้ศึกษาโลกภายนอกให้โฟกัสกับเรื่องภายนอกให้มีสมาธิกับจดจ่อกับเรื่องภายนอกเราจึงไม่คุ้นชินกับการจดจ่อกับเรื่องภายในถ้าสมมุติทุกท่านหลังจากที่ฟังคลิปนี้ลองปิดเครื่องมือสื่อสารจับเวลาสัก5 นาทีแล้วกำหนดที่ลมหายใจตัวเอง
เฝ้าสังเกตลมหายใจตามจังหวะที่มันเป็นโดยที่ไม่ต้องไปบังคับมันช่วงแรกอาจจะสังเกตไม่เจอก็อนุญาตให้หายใจแรงได้ 1-2 ครั้งหลังจากนั้นให้ใช้จิตใจทั้งหมดจดจ่อบริเวณนี้เท่านั้น5 นาทีพอปิดเครื่องมือสื่อสารถ้าทุกคนทำทุกคนจะพบอย่างหนึ่งว่าการจดจ่อที่ลมหายใจตรงนี้เป็นเรื่องที่ยากมากจิตใจมันจะกระโดดไปคิดเรื่องนั้นทีไปคิดเรื่องโน้นทีซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของอดีตกับอนาคตเท่านั้นเราต้องการฝึกให้จิตใจเนี่ยมันจดจ่ออยู่ที่ปัจจุบันขณะคือความรู้สึกของตรงนี้แต่จิตที่ไม่ได้ฝึกมันไม่ฟังเรามันเป็นจิตที่บ้าคลั่งมันเป็นจิตที่เหมือนม้าพยศมันไม่ฟังเราเฮ้ยฉันบังคับให้แกอยู่แต่ในคอกตรงนี้มันไม่เชื่อเรามันออกไปนู่นออกไปนั่นออกไปนี่ประเด็นก็คือเรากำลังใช้จิตดวงนั้นดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าทำไมการนั่งสมาธิจึงสำคัญก็เพื่อที่จะฝึกให้ไอ้จิตที่มันจดจ่อปัจจุบันไม่ได้รู้จักจดจ่อที่ปัจจุบันเมื่อไหร่ที่จิตดวงนี้มันแข็งแรงการงานที่เราทำเราก็จะจดจ่อเต็มที่อยู่กับมันเต็มที่เวลาที่เราจะคิดอะไรก็ตามเราก็จะจดจ่อความคิดนั้นได้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระเบียบสิ่งที่เราไม่ต้องการจะคิดเราก็แยกมันออกเป็นชิ้นๆได้พูดง่ายก็คือจิตที่เป็นสมาธิหรือจิตที่จดจ่อจะทำให้เราเลือกความคิดได้และนี่คือพรสวรรค์ของมนุษย์เลือกความคิดได้เมื่อไหร่ที่มนุษย์เลือกความคิดที่ถูกความคิดที่ถูกคืออะไรวัดที่ความรู้สึกสิคิดแบบนี้แล้วมันรู้สึกดีคำว่ารู้สึกดีวัดได้จากตรงไหนดูลมหายใจตัวเองไงลมหายใจตัวเองเวลามันโฟลว์มันจะสบายแต่เวลาเครียดไม่ใช่แค่ลมหายใจอย่างเดียวฟิสิกอลจะเริ่มเปลี่ยนหน้าจะขมวดมือจะเกร็งนี่คือฟิสิกอลของคนที่มีความอึดอัดลมหายใจแต่ถ้าเราเรียนรู้ลมหายใจเราเรื่อยๆเราจะรู้ว่าจังหวะเนี้ยความคิดแบบนี้เข้าแทรกจังหวะนี้ความคิดแบบนี้เข้าแทรกนี่คือการสมาธิกับตัวเองไม่ต้องทำเยอะมากในช่วงเริ่มต้นอาจจะฝึกสักวันละ10 นาทีแล้วจะรู้ว่า10 นาทีนั้นช่วยเราได้เยอะผมมีรุ่นน้องมาหาที่บ้านหลายคนเป็นนักดนตรีมานั่งคุยกันสิ่งที่ผมทำอย่างแรกคือมึงนั่งสมาธิก่อนเลยก่อนจะคุยกันเรื่องอื่นเพราะถ้าจิตไม่จดจ่อบอกอะไรไปมึงก็ไม่รับมึงนั่งสมาธิก่อนเลยตอนแรกเด็กน้องมันก็ไม่เข้าใจนะมันก็จะแบบอะไรวะทำไมวะทุกวันนี้ขาดไม่ได้บอกพี่พอผมขาดนั่งสมาธิไป1 อาทิตย์เนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันแบบ energy มันไม่นู่นนี่นั่นบอกแน่นอนร่างกายต้องการอาหารเพื่อบำรุงจิตใจก็ต้องการสมาธิแต่บังเอิญว่าเรื่องของจิตใจเนี่ยมันเป็นอยู่ในมิติที่มองไม่เห็นคนทั่วไปเลยอาจจะไม่ใส่ใจแต่ที่คนที่ลุ่มลึกขึ้นระดับหนึ่งจะเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจของตัวเองแล้วเรามีร่างกายเรามีจิตใจ4 ชนิดมีอะไรบ้างความทรงจำความนึกคิดความรู้สึกและจิตที่รับรู้ไอ้4 อย่างเนี่ยมันวนเวียนเชื่อมโยงกับร่างกายตลอดเวลาความแตกต่างของผมตอนที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิกับตอนที่นั่งสมาธิแล้วคนละคนเลยผมพบว่าวิธีคิดหรือการทำงานของผมเป็นระเบียบมากขึ้นผมมองภาพกว้างออกเหมือนกับ GPS ที่เห็นพื้นที่ทั้งพื้นที่ในขณะเดียวกันถ้าผมจะไปทางไหนสักทางหนึ่งผมก็เหมือน GPS ที่ผมจะหาช่องทางที่มันไวและรวดเร็วที่สุดในการไปถึงจุดมุ่งหมายที่ผมตั้งเป้าไว้นั่นก็คือว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนมีเป้าหมายก็จริงแต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายแต่สมัยเนี้ยผมมีเป้าหมายแล้วผมรู้ว่าการกระทำอะไรสอดคล้องกับเป้าหมายถ้าทำสิ่งนั้นกระเถิบเข้าใกล้เป้าหมาย1 ก้าวถ้าไม่ทำสิ่งนั้น
ย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังมนุษย์เรามันควรจะเลือกว่าสิ่งใดที่ฉันตัดสินใจจะทำและตัดสินใจที่จะไม่ทำด้วยเพราะถ้าเรามัวแต่บอกว่าเรื่องไหนฉันจะทำแต่ไม่บอกว่าฉันจะไม่ทำสิ่งไหนอันเนี้ยรับรองเกิดปัญหาเพราะปัญหาส่วนใหญ่คือเราควบคุมตัวเองไม่ได้เรารู้ว่าไอเนี่ยไม่เวิร์กแต่เราก็ยังคงทำมันต่อแต่การนั่งสมาธิมันทำให้เราควบคุมตัวเองได้ว่าก็มันไม่เวิร์กมึงทำไปทำไมก็ทำสิ่งที่เวิร์กดิ แค่นั้นเองถามว่าจริงไหมที่ว่าคนนั่งสมาธิจะรู้ผู้อื่นรู้ใจผู้อื่นได้ต้องลองทำอย่าเชื่อที่ผมพูดลองทำดู1 เดือน2 เดือน3 เดือนแล้วให้ตัวเองเป็นตัววัด result นั่นเองว่าพอฉันทำสมาธิฉันเข้าใจผู้อื่นจริงหรือเปล่าอย่าเชื่อทำฝึกความเชื่อมั่นที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความยโสโอหังไม่ใช่แต่ความเชื่อมั่นที่แท้จริงของมนุษย์เกิดขึ้นจากการที่รู้ตัวเองว่าฉันฝึกอะไรมาบ้างเราจะเชื่อมั่นว่าเราแก้ไขปัญหาได้ก็เพราะว่าในแต่ละวันเราฝึกฝนตัวเองในการที่จะรับความรู้เข้ามาคิดพินิจพิเคราะห์ปล่อยวางเรารู้ว่าอนาคตเราจะรับมืออะไรได้บ้างในขณะเดียวกันเราจะหวาดกลัวอนาคตเหมือนกันถ้าเรารู้ว่าในปัจจุบันเราไม่ทำอะไรที่มันสอดคล้องกับความเจริญสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีสมาธิก็คือจะจดจ่อสิ่งใดไม่ได้คำว่าจดจ่อสิ่งใดไม่ได้ว่ากลัวแล้วนะน่ากลัวแล้วนะน่ากลัวกว่านั้นคือจดจ่อความคิดตัวเองไม่ได้ทำให้ไม่รู้ว่าขณะนี้ฉันคิดอะไรอยู่แล้วทำให้ไม่รู้เข้าไปอีกว่าไอ้ความคิดนี้ผลิตความรู้สึกอย่างไรยกตัวอย่างง่ายๆคนกลัวหนี้สินก็ยังคงคิดวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องหนี้สินก็เท่ากับป้อนภาพความยากจนให้กับจิตใจนี่เพราะไม่มีสมาธิแต่เมื่อมีสมาธิพอจะมองเห็นว่าไอ้ความคิดนี้ทำให้จิตใจได้รับภาพของความทุกข์ทรมานแล้วความคิดตรงข้ามคืออะไรล่ะเห็นภาพตัวเองในมุมใหม่ไงถ้าเราพุ่งประเด็นไปที่อยากให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงใจเราจะเป็นทุกข์เพราะว่าธรรมชาติของคนทั่วไปหรือธรรมชาติของตัวเราเองก็คือไม่มีใครทำตามใจเราได้ 100%แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยปวดท้องเข้าห้องน้ำเนี่ยเราสั่งตัวเองยังไม่ได้เลยห้ามปวดท้องแล้วเราจะเอาอะไรไปสั่งผู้อื่นว่าห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้เปลี่ยนผู้อื่นไม่ใช่ทางออกที่ดีแต่การเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบอย่างว่าฉันเปลี่ยนตัวเองแล้วชีวิตฉันดีขึ้นอย่างไรบ้างอันนี้สิน่านับถืออันนี้สิน่านับถือบางทีเราคิดว่าการเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนนู้นว่าคนนี้ควรจะทำแบบนั้นควรจะทำแบบนี้เป็นเรื่องที่น่ายกย่องหรือน่ายินดีแต่จริงๆแล้วผมว่าความผิดพลาดของผู้อื่นมันจะมีประโยชน์ถ้ามันทำให้เราได้สอนตัวเราเองเวลาที่เราเอามือเราชี้ไปที่ใครเห็นไหมว่ามันจะมีอีก3 นิ้วชี้กลับมาที่เราว่ามึงก็เป็นเราว่าเขาว่าเห็นแก่ตัวมีกี่เรื่องกันที่เราเห็นแก่ตัวเราว่าเขาพูดไม่คิดมีกี่ครั้งกันที่เราพูดไม่คิดในชีวิตนี้เราว่าเขาเอาแต่ใจมีกี่เรื่องที่เราเอาแต่ใจแบบสุดโต่งเราว่าเขาขี้เกียจมีกี่เรื่องที่เราขี้เกียจเราว่าเขาไร้ความรับผิดชอบมีกี่เรื่องที่เราไร้ความรับผิดชอบนี่คือการมองกลับมาที่ตัวเองเมื่อไหร่ที่เรามองกลับมาที่ตัวเองแล้วเรายอมรับตัวเองได้อันนั้นแหละก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงผมต้องออกตัวก่อนว่าผมยังไม่มีความสามารถที่จะไปสอนใครได้ผมแค่ทำได้แต่เพียงว่าผมทำสิ่งนี้แล้วมันเวิร์กแล้วผมอาจจะเอาสิ่งที่มันเวิร์กแล้วมาบอกต่อแต่ก็ต้องย้ำอีกว่าผมไม่มีเจตนาจะให้ใครเชื่อผมแต่อยากให้นำสิ่งที่ได้ยินไอ้สิ่งที่เราอ่านหรือความรู้ที่เราได้รับไม่ว่าจะจากไหนก็แล้วแต่มันไม่ได้ทำให้เราพัฒนานะความรู้เหล่านั้นจะทำให้เราพัฒนาก็ต่อเมื่อเราคบคิดเกี่ยวกับความรู้ที่เราเพิ่งได้รับมาเราคิดต่อยอดความรู้เข้ามาปุ๊บถ้ามันออกไปเลยไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีแต่พอความรู้เข้ามาปุ๊บเราจับคว้าความคิดนั้นไว้ได้แล้วพิจารณาว่าว่ะ
ถ้าพิจารณายังไม่แตกฉานหาความรู้เพิ่มเติมแล้วถ้าถามว่าการเกลานิสัยอะไรถ้าผมจะแนะนำได้ผมก็คงยังใช้คำเดิมว่ามันคงไม่ใช่การแนะนำแต่คงเป็นการว่าบอกว่าผมทำสิ่งนี้แล้วชีวิตมันดีก็คือการทำสมาธินั่นแหละการทำสมาธิสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับมนุษยชาติสำหรับตัวผมเองด้วยนะคือการรู้ไม่เท่าทันตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกหรือความทรงจำพอคนรู้ไม่เท่าทันตัวเองบางคนเป็นทุกข์ทั้งวันเพราะโอบกอดความคิดเดิมๆไว้ถอนตัวเองจากความคิดเหล่านั้นไม่ได้เป็นทุกข์ทรมานการมองกลับมาที่ตัวเองบ่อยๆสภาวะจิตที่คือผมมักจะหาขั้วตรงข้ามอยู่ตลอดเวลาตรงข้ามกับความโกรธคือความเบิกบานยินดีแล้วถ้าให้เราเลือกอะไรตรงข้ามกับหน้าบึ้งคือรอยยิ้มให้เราเลือกอะไรตรงข้ามกับความรักคือความเกลียดให้เราเลือกอะไรเมื่อไหร่ที่มนุษย์เลือกฝั่งที่เป็น negative thought เขาจะรับรู้ได้ทันทีว่าไม่เวิร์กเอาซะเลยลองคิดสภาพความเกลียดชังสมอยู่ในจิตใจเราความอิจฉาริษยาสมอยู่ในจิตใจเราความเบื่อหน่ายความขี้เกียจความฟุ้งซ่านสมอยู่ในจิตใจเราจะเป็นคนที่ยิ้มออกได้ไหมไม่ได้แต่เพราะว่าเราฝึกตัวเองให้รู้เท่าทันความคิดเราจึงรู้ว่าความคิดนี้ผลิตความคิดอะไรต่อไปเก็ตใช่ไหมเราจึงรู้ว่าเฮ้ยความคิดนี้ไม่เวิร์กแล้วมึงห้ามคิดอย่างนี้ให้คิดตรงข้ามเหมือนผมเมื่อก่อนผมก็บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นเป็นมนุษย์ขี้บ่นปกติประเด็นก็คือว่าพอโตขึ้นเรารู้ว่ากุหลาบเนี่ยก่อนที่มันจะสวยรากมันไม่น่าดูหรอกเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นบนโลกใบนี้ที่มันไม่เวิร์กมันเป็นรากของสิ่งที่จะสวยงามในอนาคตอย่าไปมองว่ารากนั้นความไม่สวยงามนั้นเป็นสิ่งถาวรหรือเป็นสิ่งที่อยู่คู่โลกแต่ให้มองอีกมุมหนึ่งด้วยว่าเพราะรากที่มันไม่สวยงามนั่นแหละที่มันก่อเกิดเป็นดอกกุหลาบที่มันสวยงามและให้ความเบิกบานแก่โลกเราต้องผ่านเรื่องที่มันเลวร้ายมานับไม่ถ้วนเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่มันอยู่ในดินดำอันมืดมิดแต่จุดประสงค์ของมันคือการเติบโตและแบ่งปันอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นการเกลาผู้อื่นไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเกลาตัวเองต่างหากชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง